สารฝันเป็นโชคฝันว่าขาหักหมายความว่าอย่างไรดูคำทำนายพร้อมเลขเด็ดที่นี่ฝันว่าขาหักทำนายทายว่าจะมีเกณฑ์จะได้รับอุบัติเหตุเจ็บป่วยมีปัญหาให้ตามแก้ไขหรือมีเกณฑ์จะต้องเสียทรัพย์สินแบบไม่ทันตั้งตัวช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องสุขภาพกายและใจเป็นพิเศษฝันว่าขาหักเลขนำโชคเลขเด็ด2ตัว2 6 4 9ฝันว่าขาหักเลขนำโชคเลขเด็ด3ตัว8 8 4รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตามและอยากให้ทำนายฝันอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ